ก็กราบสวัสดีอาจารย์นะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ในทีมฝรั่งเศสเองก็จะมีผู้อภิปรายนะคะทั้งหมด5ท่านก็มีดิฉันอรนงค์นะคะแล้วก็คุณพัทรพงศ์นะคะจะพูดในเรื่อง Treaty นะคะปี 1977คุณรัตนิรันดร์จะพูดในเรื่องของ Convention ปี 1986คุณเศรษฐศิษย์เนี่ยเดี๋ยวจะพูดเรื่องของการละเมิดเกี่ยวกับ immunity ของ Head of State แล้วก็คุณอาจินเนี่ยจะพูดในเรื่องของการละเมิดเรื่องของ immunity ของตัว two officials ส่วนดิฉันจะพูดเรื่อง jurisdiction ก่อนเพราะเป็นเรื่องหลักนะคะในการที่ดูว่าจริงๆสิ่งที่เหลือเนี่ยจะอยู่ในขอบเขตที่ศาลมีอำนาจในการพิจารณาหรือไม่นะคะสำหรับในเรื่องของเขตอำนาจศาลเองอย่างที่ทราบว่าฝรั่งเศสเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ได้ยอมรับไม่ได้ดีแคลร์ในการยอมรับเขตอำนาจศาลของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศฉะนั้นเมื่อดิบุติเองเนี่ยได้ยื่นแอปพลิเคชันหรือคำร้องขอให้เริ่มกระบวนการพิจารณาคดีที่เป็นข้อพิพาทนี้เองเนี่ยทางศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยได้ส่งเอกสารให้ทางฝรั่งเศสเนี่ยได้ทำการพิจารณาและเราได้ส่งหนังสือตอบรับกลับไปว่าฝรั่งเศสเนี่ยยอมรับในเขตอำนาจศาลระหว่างประเทศเพียงเท่าที่ประเด็นข้อพิพาทที่กำหนดไว้ในพารากราฟ 2 ของแอปพลิเคชันคือในส่วนของ subject of dispute ที่กล่าวไว้ว่าในส่วนของ subject of dispute ในแอปพลิเคชันเนี่ยกล่าวว่าอันนี้แปลมาให้นะคะการปฏิเสธของรัฐบาลฝรั่งเศสและตุลาการในการไม่ปฏิบัติตามหนังสือที่ได้ร้องขอให้มีการส่งข้อมูลเกี่ยวกับการสอบสวนเกี่ยวกับคดีที่จะดำเนินต่อ X ในการฆาตกรรมเบอร์นาร์ด บอเรลให้กับตุลาการของจิบูติพนักกรณีในทริตี้ปี 1977 นะครับ เพราะว่าในที่บอกว่าพูดถึงความสัมพันธ์ในเรื่องความเสมอภาคความเคารพกันและเรื่องสันติภาพเนี่ยนะครับหากจะยกของอาร์ติเคิลปี 1977 มาพิจารณาในเรื่อง mutual respect นะครับก็ต้องพิจารณาถึงเจตนารมณ์ของทั้งสนธิสัญญานะครับซึ่งจะยกมาเพียงแต่มาตราเดียวโดดๆไม่ได้นะครับเพราะว่าสนธิสัญญาก็ได้ตีกรอบความร่วมมือได้ไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ได้รวมไปถึงความร่วมมือทางด้านตุลาการกล่าวหาว่ามีการละเมิด criminal matter between France and Djibouti of 27 9 นาทีภาษาฝรั่งเศสด้วยครับกลับมานานแล้วครับอาจารย์ September 1986 นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยเรามองว่า article ที่ 1 ของ convention นี้เนี่ยไม่สามารถนำมาใช้ได้ในทุกกรณีนะครับต้องดูเป็นรายกรณีไปเพราะเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของสัญญาต่างตอบแทนที่ต่างฝ่ายต่างมีหนี้ที่ผูกพันกันคือเราจะเห็นได้จาก article ที่ 2 เองเนี่ยก็ได้พูดถึงข้อยกเว้นไว้ชัดเจนมากซึ่ง article ที่ 2 เนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ฝรั่งเศสสามารถใช้ฝ่ายเดียวได้ตัวจิบูติเองก็สามารถใช้อันนี้ได้เพราะตัวจิบูติเนี่ยเข้าร่วมผูกพันในสนธิสัญญานี้ย่อมถือเอาประโยชน์จากข้อนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นการที่จิบูติจะเอาแค่ article 1 มาเป็นข้อต่อสู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติตามในทุกกรณีนั้นเนี่ยก็จะทำให้ข้อยกเว้นตาม article ที่ 2 แห่ง convention นี้เนี่ยไร้สภาพบังคับไร้ผลบังคับไปเลยในทันทีในฐานะของฝรั่งเศสเองเนี่ยขอยืนยันก่อนว่าฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้ละเมิดหลักของ immunity head of state เพราะว่าการที่เราเชิญส่งจดหมายเชิญไปเนี่ยเป็นการเชิญมาเป็นพยานเฉยๆนะครับซึ่งไม่ได้เข้าหลักในเรื่องของ convention ที่เป็นของ Convention of Prevention and Punishment of the Crime Against ในปี 1973 ซึ่งวัตถุประสงค์ใน2 article ในนั้นเนี่ยครับจะกล่าวถึงว่าจะเป็นการละเมิดต่อเมื่อเป็นการกระทำผิดที่เกี่ยวกับเรื่องของการฆาตกรรมการลักพาตัวหรือการทำร้ายที่มีผลต่อร่างกายหรือเสรีภาพของตัว Head of State นะครับหรือบุคคลที่ได้รับการคุ้มครองในระหว่างประเทศนะครับซึ่งเคสนี้มันไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับตัว article นี้เลยนะครับในประเด็นตัวอย่างที่เราจะยกขึ้นมาว่าทางตัวฝรั่งเศสเองเนี่ยเรายืนยันว่าเรายอมรับหลักของ immunity ในเรื่องของการให้รับการคุ้มครองของประมุขของรัฐโดยเรามีตัวอย่างของ2เคสก็คือกรณีของเคสของกาดาฟีที่สุพรีมคอร์ตเองเนี่ยเราก็คือยืนยันยึดถือกฎหมายจริยธรรมประเพณีระหว่างประเทศเนี่ยในการที่ไม่ให้ดำเนินการร่วมกับนายซาอิดนะฮะซึ่งเป็น Senior Official ของจิบูติเป็นกรณีที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ออกหมายเรียกเป็นกรณีที่เริ่มมาจาก
กรณีของมิสซิสบอเรลนะฮะได้ฟ้องเป็นคดีอาญาต่อศาลฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน คศ 2002 นะในข้อหา subordination นะฮะ of perjury ซึ่งก็คือคดีเกี่ยวกับการสร้างพยานเท็จ ซึ่งเกิดจากการข่มขู่พยานโดยบุคคลทั้งสองนะซึ่งไม่ได้เป็นคดีอันมีความเกี่ยวเนื่องจากการตรวจสอบหาสาเหตุการตายของผู้พิพากษาเบอร์นาร์ดบอเรลนะฮะตามที่จุติกล่าวอ้างแต่อย่างใดนะฮะอันนี้จะชี้เห็นว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไม่ได้มีอำนาจที่จะวินิจฉัยประเด็นนี้นะเพราะกรณีนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นในแอปพลิเคชันที่จิบูติยื่นต่อศาลนะฮะแล้วฝรั่งเศสเองก็ไม่ได้ให้ความยินยอมให้ศาลพิจารณาประเด็นที่นอกเหนือไปจากที่ปรากฏในแอปพลิเคชันนะฮะตามที่จิบูติ